สวัสดีครับผมพนมอินทรันเจ้าของเพจเรียนไม่เก่งก็มั่งคั่งได้วันนี้ผมจะมาชวนคุยในเรื่องสำคัญที่สุดของการมีชีวิตอยู่นั่นก็คือวันนี้เราเกิดมาทำไมผมเองตั้งคำถามนี้กับตัวเองมาตลอดตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กอยู่ว่าวันนี้เราเกิดมาทำไมจนผมลืมคำถามนี้ไปเลยกับการที่เราจะต้องมีชีวิตในวัยเด็กเราจะต้องเรียนหนังสือเราจะต้องทำในสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายจนเราก็ลืมกับสิ่งที่เราเคยตั้งคำถามเอาไว้จนวันหนึ่งผมเองได้มาประสบความสำเร็จในชีวิตมามีรายได้มีที่มั่นคงจึงได้มาค้นพบว่าวันนี้ผมเกิดมาทำไมผมเองอยากจะมาแชร์เรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังว่าวันนี้สำหรับการที่เราเกิดมาทั้งทีจากที่เรามาจากศูนย์แล้วเรามาเริ่มต้นมีชีวิตจากหนึ่งแล้วเราจะกลับไปเป็นศูนย์นั้นเราเองจะใช้ชีวิตช่วงกลางตรงนี้เพื่ออะไรผมมาค้นพบว่าการที่เราเกิดมาสำหรับผมแล้วเนี่ยเกิดมาเพื่อจะสร้างคุณประโยชน์ให้กับโลกใบนี้แต่วันนี้เราเองยังไม่สามารถที่จะค้นพบในสิ่งเหล่านี้ได้ถ้าเราเองยังปราศจากการที่เราจะมีชีวิตที่สุขสบายมากพอเกินกว่าที่เราต้องการแล้ววันนี้สิ่งสำคัญอันดับแรกคือว่าเราจะต้องทำชีวิตของเราเนี่ยให้มันมีครบในเรื่องปัจจัยสี่ให้มากพอกับการที่เราเนี่ยจะได้มามีเวลาคิดว่าเราจะเกิดมาเพื่ออะไรแต่ถ้าเราเองยังขาดในเรื่องปัจจัยสี่ยังไม่อุดมสมบูรณ์ในเรื่องเหล่านี้เราไม่มีเวลาคิดหรอกครับหรือเราคิดแล้วเราก็ไม่สามารถทำได้วันนี้ผมเองนะครับจะมาพูดกระบวนการว่าเราต้องเริ่มต้นจากการที่เราจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิตการประสบความสำเร็จในชีวิตสำหรับผมนั้นคือเรามีรายได้มากพอกับรายจ่ายที่เราจะจ่ายไปเราอยากจะได้อะไรเราก็ได้ในสิ่งที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยครับเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคหรือแม้เรื่องสุขภาพดีๆหรือแม้แต่เรื่องปัจจัยอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถเรื่องอะไรที่ตามมาในยุคปัจจุบันแล้วอะไรล่ะครับที่จะทำให้เราเนี่ยครับสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้วันนี้ครับอันดับแรกครับเราต้องออกแบบชีวิตอย่างที่เราต้องการครับวันนี้เรามีชีวิตในสิ่งที่เราต้องการแล้วหรือยังเราต้องออกแบบมันครับว่าเราจะมีชีวิตอยู่แบบไหนอย่างไรชีวิตเรามันเป็นอย่างไรการออกแบบชีวิตนะครับเอาอย่างที่เราต้องการครับอย่างต้องการจริงๆกับชีวิตครับอย่าไปยึดในเงื่อนไขว่าวันนี้เราเองเรียนจบมาเท่านี้เราเองไม่ได้มีเงินทุนเราไม่มีความรู้เราไม่ได้มีในสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับตัดสิ่งเหล่านั้นออกไปก่อนครับเขียนออกแบบชีวิตอย่างที่เราต้องการครับว่าเราต้องการแบบไหนแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมออกแบบชีวิตว่าถ้าหลังอายุ55ปีเนี่ยครับผมจะหยุดทำงานแล้วผมเองสามารถที่จะมีรายได้อย่างน้อยเดือนละ 100,000 บาทตอนนั้นครับผมไม่ได้คิดเลยครับว่าสิ่งที่ผมเนี่ยด้วยเหตุผลว่าหนึ่งวันนั้นผมก็ไม่ได้เรียนไม่ได้สูงไม่ได้จบปริญญาผมไม่ได้มีเงินทุนผมไม่ได้มีความรู้อะไรแต่ผมตั้งว่าวันนี้ผมเองเนี่ยอยากจะมีชีวิตแบบนั้นเพื่ออะไรล่ะครับเพื่อเราเองจะได้ใช้ชีวิตในสิ่งที่เราต้องอยากจะไปพักผ่อนอย่างที่เราเกิดมาแล้วเราจะได้ไม่เป็นภาระให้กับใครเมื่อเราอายุมากขึ้นนี่คือสิ่งที่ผมออกแบบและเหตุผลในการที่ผมออกแบบเนี่ยมันเป็นด้วยเหตุผลอะไรวันนี้ผมอยากจะมาชวนเพื่อนๆให้ลองออกแบบชีวิตตัวเองดูครับว่าเรา
อยากจะมีชีวิตแบบไหนเอาอย่างที่เราต้องการเอาจากภายในของเราจริงๆและเขียนมันออกมาแล้วหาเหตุผลสนับสนุนในการที่เราอยากจะมีชีวิตอย่างที่เราต้องการแล้วหลังจากนั้นครับค่อยมาหาวิธีการอีกทีหนึ่งวันนี้ก็อยากฝากเรื่องนี้ไว้ให้เพื่อนลองไปออกแบบชีวิตแล้วก็เขียนมันออกมาแล้วเราค่อยเจอกันอีกนะครับสวัสดีครับ